Whether that because the skill level is actually better น่าจะใกล้แล้ว or less to be worried about in those moments. It very much has had that. So what happens when แม่งย้ายสเตจได้อีกอย่างมากๆเลย I think there's a few things to play right there, right? As we go now into match number 1 of 3 here in our losing Production fail round 2, and we're kicking things Production off fail here with มาก Fnatic NA to take a look at their drop. And one of the coolest things here, this is the roster a lot มาดูกันครับ at home like there's a lot of story behind them here. So we're going to Fnatic figure out how NA they ครับ off here. This series it was a take a glance at their comms. And I think we're going to see him drop. อันนี้มันรอบไหนทีมไหนวะกูเริ่มงงแล้วมันสเตจหลักมันแข่งมันถ่ายทอดสดอะไรวะ Yeah, I'm gonna do hill. I'm gonna make sure they know I'm going hill. Okay. They landed lower farm and upper farm. Okay, so they all hit the ground. Yeah. และไวเวิร์นครับโคลัมพีครับเก็บฟ็อกเกรมไปเลย At Waterworld, by the way. แต่เป็นแค่การน็อกเฉยๆยังไม่เก็บออกจากเกม They're ready fighting. แล้วเซรี่ครับมาเก็บฟ็อกเกรมออกจากเกมไปเป็นเฟิร์สบัตแรกของเกมนี้ Wyvern at farm, I guess, or modern. I think they're Waterworld. The 4x8. Yep, call all precision checks. และนี่คือกรุ๊ป B ฮะ and all that good stuff. Really great to be able to hear Loser from ลาวสอง Fnatic, but I believe we've got ourselves a bit of a scuttle elsewhere. Your team Liquid White a bit more centered to the map, but interesting thing we heard from them, Bravo. Team Liquid Identified White where ครับ players were just off the kill feed alone. Interesting. Basically showing they've done their research. They think they know where everybody's dropping, and when they see the kill, they just know that they're ready to get things going and call it out and figure out how to make that rotation. Yeah, and you heard a little bit of work there where they're able to say, like, farm, I guess, just to make sure that they understand this is probably likely the case. Also love hearing from Muffins there. He's like, grab all your chokes, just grab all แล้ว the Tempo hot bombs, Asset grab ครับ everything เก็บ you can, fill your Fnatic backpacks, NA and we'll move Spirit on, but we do ออก have some จาก updates เกมไป ready from the command center น็อก guys แล้ว as ซ้ำไป well. เลยครับ ทีม Liquid White ครับย้ายมาที่บังเกอร์สำหรับกรุ๊ปนี้ก็มีคามิคาเซ่อยู่น่าจะใช่นะครับ Pittsburgh Knights going to their normal location. They're going to be at artillery, and then Tempo Storm going over to the pit. Nate, what about you over there? I was just watching. They were getting real close to each other. Actually, we had Kamikaze right next to Team Liquid, both ทางแชทของช่องหลักก็ค่อนข้างรุนแรงอยู่นะครับ Production Flyer Production Flyer ไล่ Production คนที่เป็น OB ออกซะนะฮะ OB สลับกล้องไม่โอเคเท่าไหร่ Definitely can. So casters, แล้วมี Tempex ครับ back to you guys. All right, thanks เรา so มา much. เชียร์น้องไนท์กันไปด้วยกันนะครับ และ KK ครับ Tempex เลื่อนเหลือแค่ 10% นะฮะ และฟ็อกหายไปถึง2ครับน่าจะเป็นเพราะสู้กับ Tempex น่าจะเป็นเพราะสู้กับคามิคาเซ่หรือเปล่าโตเมนยังต้องหาของอยู่ครับของไม่เพียงพอฮะเพราะเหลือกระสุนแค่5 And based on his positioning, he's given up. He is the only guy for game number 1 here in this team. แล้วเขาจะเหลือแค่คนเดียวหรือเปล่าเพราะว่าไม่เห็นเพื่อนในมินิแมปแล้วนะครับน่าจะหนีมาไกลเลยและกลับมาที่ทีม Liquid White ครับพยายามจะหาที่โรเทตไปเรื่อยๆครับ But what if you had won that fight if you all in together, right? Because it always hits that moment where you can see this fight's out of control, and you go, well, there's no way that you are going to be able to take this, so you end up running away. And then your odds of getting that many more points, sometimes it works out, but usually that's not the case, right? How many of those, and I know we're never going to look at this in that vacuum, but if you just tried that, would you have found a way to get the upper hand and then maybe somehow change that tail and outcome for your team? You know, 3 guys, as I always talk about, 3 guys on a back call, you know, it's better than you being split up in any way, shape, or form of what you think is a good call. Absolutely, เผาได้ especially เผา just the speed at which this game is played. เราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้เก่งกว่านี้นะครับเพื่อที่จะไปอยู่ในระดับโลกนะ ต้องมีโปรไฟล์ของทีมที่มากกว่านี้ Just that far away from each other, it's going to make a big difference here. Checking in here with Wyvern. We did see และไวเวิร์นครับ some early kills on the kill feed as well. We're going to take a look at exactly where these circles are going as well. Dread, any thoughts here as we head to the southeast? I mean, the biggest thing that you have to highlight there is วงน่าจะมาปิดที่รีเพาเซอร์ครับ repulsor wall. I mean, if you don't maintain control over that, QCR ครับ Quasar Red เก็บ PK ไปและเข้ามาดูที่ Q feed แล้วครับตอนนี้ Quasar Red ครับเก็บ PK ไปได้คนหนึ่งครับและเหลือเพียงแค่คนสุดท้ายจะซัดไปจบหรือเปล่าแต่ว่าเวทเฟสหนีไปก่อนแล้วเข้าว่าหนีไปแล้วเก็บทาง QGR ได้1คนครับแต่ว่าเป็น PK ครับ
ที่ออกจากเกมไปฮะ พิสเบิร์กไนท์ครับถูกเก็บออกจากเกมครับเบอร์ซาเรสโดนยิงหลังและหนีมาด้วยพอร์ทัลเลยครับ If the opposing team would like to do so, Quads are not quite out of the woodworks yet. It's going to be tough there. Of course, Pittsburgh Knights, we saw them with fantastic performances early, but they will go down here now. และเกมอารีนาครับ Right here, I'll just มาทางด้านบ้านของบ้านมังกรใกล้มาร์เก็ตครับ They're doing all right, at least here so far, with one purple armor. Sinister ครับ Sinister Esports พยายามจะเก็บใครพยายามก้าวแล้วโดนโคลัมพีจากทางทีมไวเวิร์นครับโดน Sinister เก็บฮะแล้วพักค่าต้องหนีเลยหรือเปล่าเจลลี่พยายามจะไปเก็บแบนเนอร์เพื่อนไหมแต่เหมือนจะเก็บไม่ได้ครับแล้วเซลลี่ต้องออกมาเลยเห็นแค่หัวเถิกๆของเซลลี่เท่านั้นกล้องมันยังไงกันมึงตั้งกล้องยังไงของมึงในเซลลี่You know what? I just want to hear now. I want to see what this roster here might be thinking, especially now that และเซลลี่ครับเหมือนว่ายังอยากจะทดลองกลับไปเก็บแบนเนอร์เพื่อนอยู่ฮะแต่เข้ายากครับและพาก้าจะทำอย่างไรหนุ่มใส่แว่นของเราและจะเก็บแบนเนอร์ของเพื่อนได้ไหมแล้ววงที่1กำลังจะปิดครับแล้วพักค่าเข้ามาเก็บจังหวะนี้คนเห็นแล้วฮะโดนเห็นแล้วเดลี่ยิงปังไว้ให้ครับเพื่อที่ปาก้าจะได้เก็บศพเพื่อนกลับมาได้ฮะAnd listen to that composure there, Dread. I mean, you and I caught it right away. You talk about a team that is fighting here through the losers bracket. เก็บแบนเนอร์เพื่อนกลับมาได้ฮะ In these 3 rounds, they will go home. They've lost a teammate, and the composure, and specifically as a professional player yourself, you can appreciate the selectivity. Sinister ครับพยายามจะยิงในบ้านฮะยิงใครอยู่และมุมมันเยอะนะในบ้านนี้ที่สามารถยิงได้และซินิสเตอร์บอกอย่าโผล่มุมนี้นะโว้ยมุมนี้มึงโดนนะอยู่ในห้องไปแล้วอยู่ในห้องโดนไป2คนเลยครับสำหรับเธอไหมแล้วยังเจ็บไม่มากครับเพราะหนีเธอไม่ออกมาได้ครับและ MT ครับ EBC ฮะเป็นเพลเยอร์ผู้หญิงครับlistening into those team comms to learn a little bit about these squads, how they play the game, and also มันเต็มบ้านไปหมดเลยเสามันมองยากเฮ้ย at the preseason invitational. EBC ครับโอ้แล้วโดนไป150ครับซินนิสเตอร์นี่ต้องหอบตบเพื่อนกลับแล้วหรือเปล่าแล้ว EBC หายไป1ศพเหมือนเช่นกันครับแล้วฟินาติก EU ครับเก็บ KK Tempex ออกไปฮะน้องไนท์ออกจากเกมไปอีกแล้วฮะและซินิสเตอร์ครับดีเคียวตัวเองกันก่อนครับเพื่อนยังอยู่ข้างนอกเวทคานมาให้วัสันชุบครับและทางผ่าไฟเดอร์พยายามล็อกไว้ให้เพื่อนครับลาสลัดเก็บโคซ่าเรดออกเก็บโคซ่าโน้ตโคซ่าเรดโน้ตออกจากเกมครับขออภัยon their opponents, and you could tell that the shots that were coming from the wingman absolutely pushed back. You could be sure that they heard that revive starting, but now still on board here with MT, and they have had the opportunity to shield up during all that time, as you'd expect. And now looking to just circle around here and going to have to decide how they want to push out. Did get that respawn here on Bowsware, as you see in the bottom left. But do they let them live it now? แล้วใครมันมาชุบกันวะแล้วจังหวะนี้โดนไปเกือบ60เกือบ70น่าจะไม่รอดหรือเปล่าโอ้แล้ว EBC ใจกล้ามากครับชุบกันตรงนี้เลยแล้วเข้าบ้านมาเลยฮะโอ้ใจกล้าสุดๆไปเลยฮะแต่อย่างนี้ก็แปลว่าเข้าบ้านง่ายแล้วหรือเปล่าโลกันหมดทุกคนเลยฮะซินิสเตอร์จะเข้าหรือเปล่า
แล้วมาที่ทีม Liquid Blue กันบ้างครับเก็บ HSL ออกจากเกมไปทั้งตี้ครับในห้องเล็กๆแบบนี้ here in this losers round too. What an awkward and interesting situation they're out at that gas station with that 3 versus 3. I'm sorry, I'm still just set back at what has been going on here and the fact that it is not concluded. There's the skirmishing and the fact that they were able to get the res and not get the kill on the Cappy. But และซินิสเตอร์พยายามกับบ้านนี้นานแล้วมากฮะแต่มันเหมือนเข้ายากเข้าเย็นเข้าไม่ได้สักทีฮะและ EBC ลบไป1คนครับต้องรีบเข้ากันแล้วครับโอ้โหแล้ว120ครับจังหวะนี้แล้วโอ้โดนคอสไฟครับมาจากอีกฝั่งหนึ่งแล้วซินิสเตอร์ยังไงครับเก็บเบลส์ออกไปครับเก็บออกไป2คนครับและเหลือเอ็มตี้เพียงคนเดียวครับยังรอดอยู่ฮะ Really, I thought that was his name, but it seems like a description of his health bar at this point. Indeed, as he barely gets away, like we often hear in scrims and streams, that was a true 1 HP. There's sometimes you hear a 1 HP. และตอนนี้เป็นวงที่3นะครับแล้วฟินิติกEU ครับกดบัคสโตเมนออกไปจากเกมฮะเอ็กโคฟ็อกหายฮะจบเป็นอันดับที่18ครับ EU so OP ฮะ There's a big difference between someone who is more like 20-25 HP and 1 HP. ก็มีลองโบกันทุกคนหรือเปล่าฟินิติก EU เนี่ย here. Wow. Up top, and they are Watsoned up. And in terms of shields and longbows, they're looking good. And so you asked me earlier. แล้วซิปไลน์ทิ้งไว้ก่อนครับย้ายโรเทตมาอีกทาวเวอร์หนึ่งเสารีเพลเซอร์น่าจะเป็นที่แต่ละทีมซื้อบ้านกันเยอะมากๆแล้วมองจากตรงนี้เห็นปั๊มน้ำมันน่าจะมีปัญหาแล้วครับแล้วเทมเพกน้องไนท์โดนทามเอาออกเลยครับไม่ได้กลับออกมาให้เราดูเห็นเขาเล่นนะน่าเสียดายสำหรับทีม KK ครับหรือคามิกาเซ่สำหรับซินิสเตอร์ครับมายึดบ้านนี้แทนครับและน่าจะอยู่ไปได้เรื่อยๆครับแต่ว่ามี GA มาอยู่ตรงนี้ไม่ไกลห่างกันแค่คืบเดียวGA บอกโผล่ออกมานิดนึงและ QGR ครับเหลือ2คนครับเหลือเพียงแค่44คนนะครับผู้เล่นถือว่าน้อยลงไปมากครับในเกมหลังๆมานี้ทีม Liquid Blue ครับพยายามจะยัดเข้าบ้านและก่อฟ้ายิงไปเกือบแตกแล้วระเบิดโดนไปครับทีม Liquid Blue ครับกำลังจะชาร์จเข้าบ้านจังหวะนี้มันพื้นที่แคบถ้าไม่ออกจากตรงนี้ก็น่าจะตายแน่ๆ HRB ครับเออร์บานีใช่ไหมถ้าผมจะไม่ผิดทีม Liquid Blue ครับเอาขึ้นมาข้างบนแล้วตามมาเลยฮะตามมาเก็บครับแล้วเทรดเกาะครับแล้วลงกลับไปข้างล่างเจสซี่ครับเก็บของทางด้านฟินิติก NA ไปแล้วมาเอสโตรก็เก็บของฟินิติก NA ไปด้วยเช่นกันครับJST บอกว่าเราอยู่ตรงนี้กันไปก่อนไหมหรือเราจะโรเทตดีก็ซิปไลน์ขึ้นไว้ข้างบนนะครับสำหรับ Watch Tower แล้วเราจะไปทางขวาอย่างไรแล้วเทชิกมาจังหวะนี้ครับบอกว่าลงข้างใต้ Watch Tower เลยก็ได้แล้วจะสลิงขึ้นไปหรือเปล่าลาสลัดโดนไวเวิร์นพักค่าเก็บครับแล้วฟินิกซ์อยู่ข้างบนแบบนี้ยิงฟรีมากๆฮะแต่เป็นคิวของพักค่านะครับ actually that being said with the positioning advantage that we see for them right now and some of the trade-off that you and I were just talking about ฟินิกซ์ครับยิงทุกที่ทุกทางครับไม่สนใจหน้าอินาผมครับแล้วสร้างพื้นที่ขึ้นเรื่อยๆฮะด้วยสลิงของพวกเขาครับแล้วเก็บ TLB ออกฮะน็อกไป1ครับNocturnal with the knock. You see some pings coming in. Looks like maybe thinking about trying to go, but
They certainly have the zip lines to get there, but going to hold this down. ยิงได้ทุกที่จริงๆครับฟินิติก EU because there could be a lot of แล้วดิฟและดิสครับไวซ่าเรดน็อกไปอีกหนึ่งฮะโดยฟินิติก EU ฟินิติก EU มองได้ทุกทิศทางมากๆ We get to hear what their thoughts are going to be. Is this going to be dire? 30 seconds. What spot are we playing next? Are we in here? Yeah, we can but I want to get this. Yeah, we'll go to the middle. Right. Well, we need to destroy this other team. Yeah, I see. 20 seconds, heal up. Yeah, we need to get ready. Wait, look who they're fighting. Were they the top team? Were they top? Knock one down here. Nice. Okay. Got my killer. Nice. Rain too. She's on. Oh, moving out here. Minus 50 blue. Minus 40. Balance tank. I don't think they're bought. I don't think they're. No. Save nades. Just scope at the sniper, maybe. Just look at your roof. ในแชทยังมีใครอยู่บ้างครับ Moving. Rave queued. Path queued. Hot tag. Cracked. Coming over. แล้วย้ายที่แล้วฮะโรเทตมาใกล้ขึ้นครับ Car roof now. Go on the roof. อยู่ขอบวงเหมือนเดิม Yeah, on the roof. Far. แล้วฟินิติก EU ครับ Tag blue. Was it tag? Crack the purple. แล้วที่เป็นเทค200 นัดลองโบ Grappled. มี Careful on the left, guys. ไกลกันทุกคนครับสวัสดีมัชชาคูครับ Zip lines, guys. If you're gonna go over, you have to jump on it so you don't get beamed. What's in headshot? 1 HP. Can I scope a sec? Wait, I need to destroy the old tunnel. Yeah, sure, here. Destroyed it, cracked one. Nice. I have 30 heavy. How much have you got? I have I have 40. 200. Oh, Alright, look at this one, guys. We just zip down. Okay, Take we just zip down. my triple take. Give me quick. What? Really interesting to และ hear ย้าย some ของย้าย consideration here from ของกันครับ absolutely adore that we get to see their perspective and the concern, and also we were talking about the lack of emotion with Wyvern a lot there for that และ roster. ทีมลูกบิดบูครับ Great to hear. Also, composure from that side. น็อกไมสโตไป Fights coming in and really just deciding exactly how they want to do it. I saw some weapon swapping as well, but now on board with ต้องยัดแล้วครับจังหวะนี้ได้มาหนึ่งและทางเซอรี่เก็บอะไรแอนส์ไปครับ Yeah, but they're struggling แล้วโดนน็อกกลับคืนมาฮะสำหรับทีมลิควิดบูฮะไมสโตน็อกด้วยพีซคิปเปอร์ครับแล้วจังหวะนี้ถึงแม้ว่าอยู่ไฮกราวด์แต่โดนเอาคืนแล้วมาสโตเหมือนจะพลิกเกมขึ้นมาได้ฮะแล้วยังไงฮะแล้วยังไงดีครับเขาวางอาร์สตาร์ทิ้งไว้จะระเบิดเลยหรือเปล่าแล้วนั่นเลยนี่แล้วทีมลิควิดบูครับพลาดฮะเข้าบวกเขาแต่ว่าหายเองครับผมพลาดเลยครับน่าเสียดายครับมาดูทางบ้านกันลูมินอซิตี้เกมมิ่งครับ LG11 squads still left remaining. Everybody who has not found themselves a foothold over the gas station right now is going to have a ยังอยู่ทางด้านโลกาวของทางข้างๆกับฝั่งปั๊มน้ำมันนะครับมินิสเตอร์ยังล็อกอยู่ที่เดิมยังไม่ได้ไปไหนและทีมลิควิดไว้ครับจังหวะนี้มาแก้แค้นให้ทีมลิควิดบูหรือเปล่าน็อกไมสโตไปได้1คนครับด้วยระเบิดแล้วทีมลิควิดไว้น็อกไมสโตไป2ไมสโตเก็บทีมลิควิดไว้ออกแล้วทีมลิควิดไว้ครับโดนเก็บออกจากเกมครับเกมโตครับโดนน็อกไป2แล้วจังหวะนี้เอาคืนมาได้ครับลันสลัดแล้วเอาคืนไปแล้วเก็บออกจากเกมไปเลยครับสำหรับลันสลัดแล้วพยายามจะซีเคียวตัวเองก่อนหรือเปล่าหรือจะทำอย่างไรจะฮิวก่อนไหมจังหวะนี้สำหรับลันสลัดครับเหลือแค่7ทีมเท่านั้นแล้ว LG เก็บทีมผู้เล่นของ GA ออกไปนะครับแล้วเหลือแค่7สควอตเท่านั้นกับอีก16เพลเยอร์ครับฟินิติก EU ถือว่าครองคอนโทรลแมปได้ดีมากครับ Papa Phoenix kid, get the revive. You saw maybe baiting the revives just in case somebody was close as well and able to check over that ยังอยู่ wall. But now taking a look here. หลังคาปั๊มน้ำมันแบบนี้ As they set it up and they have also แล้วพยายามจะยึด2พื้นที่เลยฮะแล้วซินมิสเตอร์เกมมิ่งเก็บ LG ออกไป1คนครับแล้วกลับเข้าบ้านเหมือนเดิม One thing I haven't talked about yet on this circle is that pillar on the outskirts actually is a very relevant thing beyond the fact that we have that gas station roof to keep track of for each and every one of these teams. แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับตรงนี้ LG พยายามเก็บด้านล่างด้านนอกก่อนครับเพราะมันเป็นหลังของตัวเองต้องเคลียร์หลังก่อนแผงเชลขึ้นมาครับ
แล้วเทมโปพยายามที่จะทำให้ครบ3แต่ดันโดนอาร์คสตาร์พึ่งแล้วยังไงครับแล้วหายไปเลยครับเทมโปสตอร์มครับแล้ว LG เหลือแค่2คนครับลิมเนสที่เกมมิ่งเก็บของทางเทมโปสตอร์มออกไปแล้วเหลือแค่4ทีมครับแล้วทางด้านบนอย่างนี้ซินิสเตอร์เกมมิ่งต่อไปครับซินิสเตอร์อีสปอร์ตครับพยายามจะยิงด้านบนปั๊มน้ำมันเอาให้มันเคลียร์แต่ล็อกยากเหลือเกินครับจากข้างด้านบนตรงนี้แล้วโดนยิงจากฟินิติกEUครับแล้ว LG โดนเก็บออกฮะโดยเซลลี่ครับเอาไวเวิร์นยังอยู่ฮะว่าแต่ไวเวิร์นอยู่ตรงไหนครับไวเวิร์นตอนนี้อยู่ใน3 อันดับครับเซลลี่ยังแอบอยู่เซลลี่พักค่ายังอยู่กันตรงนี้ฮะเนียนมานานมากฮะและ32คนดูฟินิติกEUครับว่าจะเล่นยังไงแล้วเก็บซินิสเตอร์เกมมิ่งออกไปได้1 คนครับฟินิติกEUยิงรัวๆแล้วคอนโทรลแมปมารัวๆฮะซินิสเตอร์พยายามกลับมาให้ได้3 คนครับและสีเขียวพื้นที่ไว้แล้วไวเวิร์นยังอยู่ข้างล่างไปเรื่อยๆทางพิธีกรของวิทยาลัยถึงเขาบอกว่าเขาอยู่กันที่นี่มาตลอดเลยเหรอมันเป็นไปได้เหรอเนี่ยof the rosters compared to everybody else and they've got 40 seconds to figure out what they're gonna do right we got to hear แล้วเขาจะทำไงครับเพราะว่าข้างบนเขาก็มีฟินิติกEUอยู่แล้ววงที่จะต้องไปก็เป็นมุมเปิดให้ด้านบนยิงด้วยครับแล้วพักคาเปิดลิฟต์ไว้ก่อนครับเพราะว่าวงเล็กๆมันจะไปปิดตรงนั้นนะครับและนี่คือวงที่7แล้วครับและพักคาครับเตะไปมาโดนดาเมจนิดหน่อยแล้วเซลลี่พยายามจะโอ้น่าสนใจครับแต่ว่าโดนฟินิติกเก็บเครื่องไปออกไปฮะแล้วใครลงมาเซลลี่พยายามจะเก็บคืนแล้วฟินิติกEUกระโดดมาด้วยซิปไลน์ครับแล้วตอนนี้ชุลมุนไปหมดแล้วครับอยู่ในวงกันเล็กๆแล้วเซลลี่ออกไปก่อนน่าจะโดนติ๊กหรือเปล่าตอนโดนติ๊กครับพักคาเหลืออยู่คนเดียวแล้วพักคาโดนออกจากเกมแล้วใครเป็นคนชนะฟินิติกEUครับผมมันเจ๋งจริงๆครับฟินิติกEUครับคอนโทรลแมปได้ดีมากครับแล้วไฮกราวมาตลอดฮะสมแล้วครับที่เป็นชัยชนะของพวกเขาครับ EU over NA ครับและรักแบรนด์ของตัวเองมากครับถึงจะจุ๊บแบรนด์ของตัวเองเลยจบเกมนี้ไหมฮะ